ว่าจังไรก็อันว่าอันมักผ่าคุณหนูมือสอง มือสามมือสี่ก็ได้คนก็ได้ แล้วผู้หญิงอ่ะ เอาก็มือสามมือสี่มือห้าก็ได้นะ โอ้ my god โมเป็นธรรมดาเลยท่าน อ๋อ ไม่ใช่คนเจ้าชู้ใช่ไหมแต่ทั่วถึง ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยทั่วถึง ไม่มีใครแล้วล่ะ โอ้ขนาดนี้ถ้าไม่มีก็พิจารณาตัวเองแล้วเนี่ย มันเคยมีแต่ ใช่ ว่า ไหม เราไม่อยากมี เมื่อก่อนนั้นเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม มันอาจจะให้เราเลือกคนนั้นบ้าง ก็บอกว่ารถไฟเรือเมลิเกตำรวจอย่าเป็นผัวเลย แล้วตำรวจรถไฟนี่หนัก หนักมาก ถ้าพูดถ้าเชื่อแบบนี้ตำรวจรถไฟคงไม่มีลูกมีเมียหรอกเต็มบาลี โอ้มา